ปัญหาลูกดื้อเนี่ยเป็นปัญหาที่ถูกเอาลูกมาสู่การรักษาเยอะที่สุดหลายๆเคสค่ะพาลูกมาหาพี่แล้วพี่ก็เทสเด็กเอาเด็กก็เชื่อพี่ดีฟังพี่ดีแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ปรากฏว่ากับพ่อแม่ไม่ฟังเลยพี่ก็เลยบอกพ่อแม่ว่าครั้งหน้าไม่ต้องเอาน้องมาจริงๆแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนที่พ่อแม่แล้วไปแก้ที่ลูกได้การหัวเราะการชมการห้ามการตำหนิทุกอย่างคือไฮไลท์ซึ่งทำให้เด็กรู้สึกว่าเข้มข้นจังเลยเพราะว่าเราจะทิ้งทุกอย่างไปโฟกัสที่เขาการกินคือแพชชั่นที่สำคัญกับชีวิตถ้าอยู่ไม่มีแพชชั่นการกินเพื่อตัวเองบนชีวิตนี้เขาจะไม่มีแพชชั่นอะไรเพื่อตัวเองนี่ค่ะเป็นหนึ่งผลผลิตของเด็กที่โดนฟอร์สมาทุกวันนี้ไม่กินผลไม้กลายเป็นแบบทรมาติกไปเลยหยุดการจะต้องเอาชนะการชนะที่ถูกที่สุดคือการไม่ชนะแต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเรียกว่าชนะแล้วแต่การที่บอกว่าแม่ให้ทำก็ทำอันเนี้ยเขาจะยิ่งปฏิเสธถ้าคุณรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีกับเจนนี้นะคุณรู้ไหมคุณจะเจออะไรเขาจะตีเราแรงกว่าที่เราตีเขาอีกต้อนรับเข้าสู่ Mothership ยันแม่นะคะเป็นพอดแคสต์เป็นเพลย์ลิสต์ใหม่ของพวกเราแม่3คนแม่แอมแล้วก็แม่เดียค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเราแค่เปลี่ยนมุมในยานนั่งค่ะแล้วก็ไม่ใช่อะไรอยากปรับมาเป็นพอดแคสต์เพราะว่ากลัวตกเทรนด์จ้าเห็นเขาทำพอดแคสต์กันเยอะแยะเพราะเดี๋ยวไม่คูลเดี๋ยวแบบทำบ้างเดี๋ยวอยากทำบ้างไม่มีอะไรนะคะก็จะเอาเหมือนเดิมเอาเรื่องประสบการณ์ของแม่เรา3คนเนี่ยมาแชร์กันเผื่อทางบ้านนะคะแม่หรือพ่อหรือใครๆเนี่ยสามารถเอาไปอัดแอปในสตอรี่ตัวเองได้ซึ่งวันนี้เราก็จะคุยถึงเรื่องของเด็กๆใช่ไหมเด็กก็จะมีหลายวัยนะอย่างของแอร์อย่างเงี้ยค่ะกำลังจะต้องเตรียมพร้อมรับมือเดี๋ยวเผื่อแบบเข้าขวบ1เข้า2ขวบแล้วอาจจะต้องมีอะไรที่ให้รับมือเพิ่มเติมนะอย่างของเดียลูก3ใช่คนละวัยหมดเลยอย่างของแอมเนี่ยลูกกำลังจะเข้าวัยรุ่นต้องเตรียมพร้อมรับมือยังไงให้เป็นคุณแม่แบบคูลๆนิดนึงอะไรแบบนี้ใช่วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันประเด็นนี้ค่ะแต่ละ EP ก็จะมีเกสเข้ามาไม่ได้มากัน3คนเหมือนแต่ก่อนแล้วก็จะมีเกสเข้ามานะคะจะเป็นเพื่อนปะก็มีผู้เชี่ยวชาญพ่อใครก็ตามนะคะเข้ามาแบบว่ามาคุยมาช่วยกันแกะปัญหาหรือแกะประเด็นอะไรใดๆเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยเรามองปัญหาทางด้านเดียวเป็นปัญหาทางด้านแม่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เห็นรอบด้านพอเราเห็นหลายๆหัวเนี่ยเห็นหลายๆหัวเห็นหลายๆด้านเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นใช่แล้วก็อย่างประเด็นวันนี้ที่อยากจะมาพูดคุยเลยเพราะว่าเป็นประเด็นที่เราในฐานะมนุษย์แม่หรือจะเป็นมนุษย์พ่อก็ได้ก็ต้องเจอแน่นอนกับสิ่งที่เรียกว่าลูกดื้อแล้วดื้อเนี่ยคือแต่ละวัยก็ดื้อไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ดื้อคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเจอมาจริงๆแล้วเราต้องปรับที่ลูกหรือว่าเราต้องปรับที่ตัวเราในฐานะแม่หรือต้องทั้งสองหรือว่าต้องทั้งสองก็เลยเป็นประเด็นที่อยากจะพูดคุยมากอยากจะปรึกษาอยากจะถามเพราะเราเองก็แบบ3คนไม่เหมือนกันสักคนเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเราในวันนี้พวกเรารอคอยเลยนะคะเพราะว่าเป็นนักบำบัดและนักจิตวิทยาสำหรับเด็กและวัยรุ่นนะคะขอต้อนรับอาจารย์เกลอลิสารันเสวะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรียกพี่เกลได้เลยค่ะเกลค่ะก็เมื่อก่อนนี้ก็แอบส่องเราก็ส่องลูกดาราไงเราก็ส่องลูกบ้านนี้แล้วเราก็เห็นเราก็เขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่กำลังเจออยู่บ้างไหมนะเพราะว่าความเป็นพ่อแม่ค่ะโดยเฉพาะพ่อแม่ที่เป็นลูกสาวลูกชายบ้านเนี้ยเขามีครบทุกรสมันมีความแตกต่างกันในการดิวด้วยนะตำแหน่งอีกตำแหน่งที่1 2 3ลูกคนโตคน2คนกลางและคนสุดท้ายไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นแม่จะรู้แค่กินนมนอนไม่ได้เราต้องรู้วิธีการจัดการด้วยค่ะปัญหาลูกดื้อเนี่ยเป็นปัญหาที่ถูกเอาลูกมาสู่การรักษาเยอะที่สุดพ่อแม่ก็จะเริ่มรู้สึกว่าพอโตขึ้นยากขึ้นทะเลาะกันมากขึ้นเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมากลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วก็อยากได้ข้อสรุปว่าตกลงใครผิดก็เลยเอาลูกและเอาแม่มาที่โรงพยาบาลทีนี้เราก็อาจจะคิดว่าเราเลี้ยงผิดหรือเปล่าหรือเขาผิดหรือเปล่าหรือเราผิดตรงไหนหรือเปล่าพี่อยากให้มองตรงนี้ว่ากรณีลูกดื้อไม่ต้องมีใครผิดเลยแต่มันเป็นว่าเราอาจจะไม่รู้จักวิธีการที่จะเหมือนเราซื้อรถมาเราไม่รู้วิธีการใช้มันไงมันถึงได้เกิดอาการบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เราขับขี่มันยากแล้วเราเองก็ตอบโต้มันด้วยอารมณ์เพราะว่าเราก็หงุดหงิดถูกไหมเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยยิ่งเลี้ยงมันต้องยิ่งง่ายสิเหมือนเรา
รู้จักกันดีขึ้นอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่เราเข้าใจกันมากขึ้นแต่ถ้าเรามองคำว่าลูกดื้อสำหรับพี่นะพี่มองคำว่าลูกดื้อถ้าเรามองทางจิตวิทยาสำหรับพี่ลูกดื้อไม่ใช่ปัญหาลูกกำลังมีความคิดที่เป็นของตัวเองแล้วในขณะเดียวกันพอดื้อมาประกอบกับเราก็มีความคิดเป็นของตัวเราคนสองคนมีความคิดต่างคนต่างคิดเห็นไม่ตรงกันมันก็เลยถูกนิยามคำว่าลูกดื้อเพราะไม่ทำเหมือนที่เราอยากให้เขาทำแล้วแบบนี้ค่ะมันจะต้องมีเหมือนแมนนวลไหมที่แบบอันนี้คือแมนนวลของมนุษย์แม่ที่จะต้องทำขั้นตอนที่1 2 3กับลูกคนนี้สมมติว่าลูกต่อต้านแม่บอกว่าให้กินข้าวไม่อยากกินอันนี้ค่ะไม่กินผักกับลูกคนนึงอาจจะดิวแบบนึงกับลูกอีกคนนึงอาจจะต้องพูดอีกแบบนึงคือมันมีไหมว่าแมนนวลของพ่อแม่ที่จะต้อง follow เนี่ยมีข้อออปชันที่1ที่2ที่3กับการ handle ลูกที่ในสถานการณ์นี้มันไม่มีเครื่องมือเฉพาะตัวบุคคลขนาดนั้นแต่มันมีหลักการที่จะจัดการด้วยทฤษฎีเดียวกันก็คือจริงๆแล้วเด็กเกิดมาถ้าเราเข้าใจมันเรียกว่าทฤษฎีการเรียนรู้เขาเกิดมาปุ๊บเขามองหน้าพวกเราก่อนตอนนี้คินเนี่ยกำลังทำการทดลองวิจัยอยู่ว่าแม่คนนี้พ่อคนนี้พี่เลี้ยงคนนี้เป็นอย่างไรและเขาทำการทดลองด้วยตัวของเขาเองเขาลองทำสิ่งที่เราอยากได้เขาลองทำสิ่งที่เขาอยากได้เขาทดลองอยู่นี้ทั้งวันเลยค่ะเหมือนไม่ทำอะไรเลยอ่ะวันๆนึงตื่นมาก็challenge ชีวิตตัวเองเรียก challenge ทดลองเรียนรู้เพราะนั้นทฤษฎีการเรียนรู้บอกว่าเด็กมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและการที่ได้รับผลจากสิ่งที่เรียนรู้นั้นจะสร้างเป็นประสบการณ์และทำให้เกิดพฤติกรรมนั้นซ้ำลูกจะง่ายหรือจะยากก็ขึ้นอยู่กับเราให้การเรียนรู้อะไรกับลูกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเลี้ยงลูก1เลยนะต้องมีขอบเขตให้เขาว่าสิ่งนี้ทำได้นะสิ่งนี้ทำไม่ได้นะแต่ขอบเขตนั้นจะต้องมั่นคงแน่นอนสม่ำเสมอไม่ใช่อารมณ์นี้ทำได้อารมณ์นี้ทำไม่ได้ต้องมีหลักการและเหตุผลว่าที่แม่ให้อันเนี้ยเพราะอะไรที่แม่ไม่ให้อันนี้เพราะอะไรแล้วที่สำคัญเลยสำหรับเด็กอะค่ะการชาเลนจ์ทางด้านอารมณ์อะเขาจะเริ่มมีตั้งแต่วัยเล็กเขาจะมองหน้าเราก่อนที่จะปาของก็จะมองหน้าปาเสร็จเขาก็ทำการวิเคราะห์แม่เป็นยังไงรีสปอนส์ยังไงแล้วไอ้การรีสปอนส์ของเราตอบสนองของเราบางครั้งเราก็หัวเราะในบางครั้งอะเวลาเขาลองชาเลนจ์เราอะบางครั้งเราก็หัวเราะบางครั้งเราก็ดุไอ้พฤติกรรมที่ไม่สม่ำเสมอพวกนี้ค่ะไม่มั่นคงไม่แน่นอนและไม่สม่ำเสมอทำให้ลูกเกิดการเรียนรู้ว่ามันไม่มีขอบเขตอย่างนี้ก็บอกว่าเขาดื้อไม่ได้สิคือเขากำลังเรียนรู้เขากำลัง challenge เราใช่เพราะเราเองที่ไปจำกัดความว่าเขาคือดื้อพี่เข้าใจว่าพ่อแม่มันไม่มีแมนนวลไงมันทำให้มันยากไปหมดเลยอะแต่มันมีหลักการในการเลี้ยงอยู่ว่าเราต้องรู้ว่าเขาเรียนรู้ตลอดเวลานั้นเราต้องให้ความสม่ำเสมอในการตอบสนองอย่างมั่นคงแน่นอนว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วจริงๆเราไม่จำเป็นต้องดุถ้าถามอะตอนนี้พี่ไปบ้านน้องคินอะ3 ครั้งแล้วเนาะคินได้ข้อสรุปจากพี่แล้วเพราะพี่เหมือนเดิมทุกครั้งที่ไปคินก็จะสงบเลยหลังเจอพี่เขาเรียนรู้เราแล้วเขารู้แล้วว่าเราครั้งที่1เขาชาเลนจ์มันคือคนแปลกหน้าก็ชาเลนจ์ทุกอย่างเลยร้องไห้โวยวายไม่ยอมครั้งที่2โดนสะกดเพราะพี่เหมือนเดิมสม่ำเสมอมั่นคงเหมือนเดิมแล้วไม่ดุด้วยครั้งที่3คืออีซี่มากง่ายเลยจับปุ๊บทุกอย่างสัมผัสทุกอย่างคือพี่เน้นว่ามันต้องอบอุ่นอ่อนโยนชัดเจนแต่จริงถ้าบอกว่าไม่คือไม่แต่ต้องไม่ใช้อารมณ์กับเด็กเพราะเด็กมันคือกระจกนะเวลาที่เราสะท้อนอารมณ์อะเวลาเราใช้อารมณ์กับเขาปุ๊บเขาก็สะท้อนใส่หน้าเราเลยค่ะเขามีลักษณะการเรียนรู้ผ่านการเรียนแบบได้ดีมากถ้าเราจะสังเกตลูกเราจะมีพฤติกรรมเรียนแบบทุกอย่างที่ไม่ดีเช่นถ้าเห็นใครปิดพัดลมด้วยเท้าน้องก็เอาเลยค่ะถ้าเห็นใครบังเอิญเอาเท้าเขี่ยประตูทำบ้างตู้เย็นทำบ้างเพราะอะไรอะทำไมเขาถึงพยายามจะเรียนแบบเฉพาะสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ดีจริงๆแล้วเขาเรียนแบบเป็นลักษณะคุณสมบัติที่ทำให้เขาพูดได้เล่นได้เรียนรู้ได้แต่ไอพฤติกรรมไม่ดีมันถูกไฮไลท์ไงเวลาที่เอาเท้าไปปิดพัดลมมีคนหัวเราะเวลาการหัวเราะการชมการห้ามการตำหนิทุกอย่างคือไฮไลท์ซึ่งทำให้เด็กรู้สึกว่าเข้มข้นจังเลยอันนี้น่าสนใจนะก็จะทำอีกและจริงๆเขาต้องการอะไรความสนใจค่ะพฤติกรรมทั้งหมดเลยนะต้องการความสนใจและความสนใจรูปแบบใดก็ได้จะเป็นเสียงเกี้ยวกราดก็ได้จะเป็นการว่าการดุก็ได้เพราะว่าเราจะทิ้งทุกอย่างไปโฟกัสที่เขาสมมุติเราเล่นมือถืออยู่แล้วลูกเกิดมีพฤติกรรมบางอย่างเราจะละสายตาจากมือถือหันไปที่เขาด้วยความเข้มข้นซึ่งชอบมากที่แม่จะ
จากตรงนี้ไปสู่เขาแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าฉันจะทำมันด้วยวิธีการใดนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเขาเรียนรู้เขาเรียนแบบสิ่งที่เราต้องให้คือขอบเขตและความเคารพตั้งแต่เด็กหลายๆบ้านพยายามเลี้ยงลูกแบบให้มีความสุขให้สนุกแล้วก็ให้เป็นเพื่อนแล้วพี่ตั้งคำถามว่าพอเราไปเริ่มจุดเป็นเพื่อนอ่ะมันเหมือนเรารับคนเข้ามาในออฟฟิศเราแล้วเราเอาคนนี้ที่เป็นลูกน้องเรามาเป็นเพื่อนอ่ะคือมันมีคนที่ดีและไม่ดีถูกไหมคนที่ดีจะให้เกียรติเราลูกน้องที่น่ารักก็จะมีแต่ลูกน้องที่ไม่น่ารักอ่ะที่ไม่มีขอบเขตที่ไม่ให้เกียรติเรามันก็มีแต่จริงๆแล้วอย่างเด็กอะค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าขอบเขตของเขาได้แค่ไหนความเคารพคืออะไรแล้วแท้จริงแล้วการเลี้ยงลูกเป็นเพื่อนในจุดเริ่มเราจะสอนอะไรไม่ได้เลยแล้วอย่างนี้แสดงว่าเราจะต้องปลูกฝังไอ้ขอบเขตอันเนี้ยตั้งแต่เขาเด็กเท่านั้นหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติว่าโตขึ้นมาแล้วเดมี่ตอนนี้5 จะ 6ดีแลน8 จะ 9 ขวบแล้วยังทันไหมที่เราจะเซตบาวน์ดารีสมมติที่ผ่านมาเขาทำอะไรบางทีเราก็ดุบ้างบางทีเราก็หัวเราะบางทีเราก็คือรีแอคชั่นไม่เหมือนกันมันสายเกินไปไหมถ้าจะมาความพิเศษของครอบครัวคือมันไม่สายเกินไปเพราะจริงๆเขารักเราไงดังนั้นดิวที่เขารักเราแล้วเขายังอยู่กับเรานั่นคือดิวที่เรายังจัดการกับปัญหาได้แต่ว่าแต่ละคนนะคะต้องกลับไปวิเคราะห์ตัวเองว่าอย่างเงี้ยเราレスปอนส์กับเขายังไงเราวางโพสิชันของลูกไว้แบบไหนถ้าเราวางโพสิชันไว้เป็นเพื่อนเลยเพื่อนหมายความว่าลูกจะเอาเท้าเตะแม่เมื่อไหร่ก็ได้ลูกจะทำอะไรกับแม่เมื่อไหร่ก็ได้ลูกจะวีดใส่แม่ก็หัวเราะบ้างสอนบ้างขู่บ้างอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของความไม่สม่ำเสมอและไม่มีขอบเขตเราวิเคราะห์เสร็จปุ๊บสิ่งที่สำคัญว่ามันแก้ไขได้ไหมได้หลายๆเคสค่ะพาลูกมาหาพี่แล้วพี่ก็เทสเด็กเอาเด็กก็เชื่อพี่ดีฟังพี่ดีแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ปรากฏว่ากับพ่อแม่ไม่ฟังเลยพี่ก็เลยบอกพ่อแม่ว่าครั้งหน้าไม่ต้องเอาน้องมาจริงๆแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนที่พ่อแม่แล้วไปแก้ที่ลูกได้ในเคสที่เกี่ยวกับเรื่องการกินถ้าเราเอาข้าว1 จานมาวางไว้มีผักมีโปรตีนมีทุกอย่างที่ครบ5 หมู่ที่เด็กๆควรจะกินในทุกๆมื้อแต่ลูกบอกไม่กินที่เดียเคยได้ยินมาเนี่ยก็จะมีบอกว่าเก็บเลยไม่ต้องให้กินจนกว่าจะถึงเวลากินมื้อหน้าหรือ2ก็คือก็ต้องบอกว่าเหมือนมีการต่อรองกันกับลูกว่ามื้อนี้กินอย่างนี้ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวมื้อหน้าหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่เอามื้อต่อไปละกันคือขอบเขตอยู่แค่ไหนในแต่ละอายุของเด็กการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันสำหรับบ้านนี้เป็นความโชคดีนะความโชคดีของแอลินคือน้องยังไม่มีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยมันใหม่มากเพิ่งเกิดมาเป็นมือใหม่อ่ะแอลินจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้เช่นไม่กินแม่ยิ้มไม่กินใช่ไหมครับกินเก็บเลยแต่การกินนะคะการฟอร์สไม่ได้การกินมันกระทบบุคลิกภาพถ้าเราไปฟอร์สเขาจะเครียดแล้วมันไปกระทบกับบุคลิกภาพตอนเขาโตเป็นผู้ใหญ่บางบ้านนะคะมีคอนฟลิกต์ในชีวิตไปเลยจากการถูกบังคับกินเพราะมันกระทบรุนแรงมากแต่อย่างเงี้ยถ้าให้อายุเล็กแบบเนี้ยก็คือแนะนำว่าเก็บเลยเก็บยิ้มเก็บแล้วก็ไม่มีอาหารระหว่างมื้อเพื่อให้เขารู้ว่าไม่กินคุณเลือกได้ว่าจะกินหรือไม่กินแต่แม่ไม่ได้โมโหไม่บังคับไม่ฟอร์สแต่ให้บรรยากาศมันฟอร์สอ่ะระหว่างมื้อนั้นก็คือมีแต่น้ำนะแล้วก็ไม่ให้กินน้ำเยอะเพื่อให้หิวพาไปเล่นให้เหนื่อยแล้วพอมามื้อที่2ก็ต้องให้กินแต่ว่าเราจะเสิร์ฟอาหารที่อร่อยด้วยเพื่อเหนี่ยวนำให้เขากินก่อนแต่หน้างานบางทีมันใจแข็งไม่ไหวนะครูเกลคือหมายถึงว่าแบบลูกก็หิวมากเลยแต่ลูกไม่กินเนี่ยข้าวมันไก่แล้วแบบลูกต้องหิวไปอีก4 ชั่วโมงมันไม่ตายไงมันไม่ตายมันไม่ตายไงวิธีการกินนะคะพ่อแม่หลายคนมุ่งไปที่เป้าที่ผลผลิตถูกไหมคะอยากให้ลูกกินครบ5 หมู่อยากให้ลูกกินดีเพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างโดยไม่สนใจกระบวนการของการกินแต่สำหรับพี่ทางนักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะมองว่าการกินคือแพชชั่นที่สำคัญกับชีวิตถ้าอยู่ไม่มีแพชชั่นการกินเพื่อตัวเองบนชีวิตนี้เขาจะไม่มีแพชชั่นอะไรเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นการไม่มีแพชชั่นมันคือการนำมาซึ่งโรคซึมเศร้าต่อให้เธอมีอะไรบนชีวิตมากมายแต่เธอจะไม่มีความสุขกับมันเพราะเธอไม่รู้จักหิวไม่รู้จักกระหายไม่รู้จักกันมีแล้วก็เห็นคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมีเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหานี้อย่างบ้านนี้เอาง่ายคือถ้าประสบการณ์แรกมันดีอย่างแอลินทำถ้าแอลินทำดีๆเขาจะไม่ปฏิเสธการกินเลยเพราะเขาเอนจอยกับการกินแล้วรู้แล้วเป็นหน้าที่ที่มีต่อตัวเองแต่ในขณะเดียวกันบ้านอื่นๆโปรเซสของเราคือโน้มน้าวบ้างเปลี่ยนอาหารบ้างจูงใจบ้างเอาจอให้บ้างทำไงก็ได้ให้เด็กกินเพราะเราสนใจแค่ผลผลิตของการกินเราต้องการให้เขาเติบโตทางด้านร่างกายแต่จริงๆแค่การกินข้าวด้วยตัวเองมันเข้มแข็งทางด้านจิตใจเลยนะเพราะมันต้องฝ่าฟันกับ1อาหารที่ไม่ชอบ2โอ้โหกว่าจะกินหมด
ต้องใช้ทักษะในการแก้ปัญหาการตักอาหารขึ้นมากินสำหรับเด็กเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เด็กจะต้องเจอเพราะนั้นพอโตอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าการตอบสนองของเราขึ้นลงบางวันเราก็เจรจาบางวันเราก็เก็บแล้วจะทำไงในเมื่อลูกมีประสบการณ์แล้วอันเนี้ยเพราะว่าเขามีประสบการณ์กับพ่อแม่แล้วพี่แนะนำเลยว่าอย่างเงี้ยอย่างที่คุณลิเดียบอกอ่ะพี่ถ้าเราเห็นทรงนี้นะการกินยากอ่ะมันจะยากทุกเรื่องเลยแต่การแก้ปัญหามันไม่ใช่ไปแก้แค่การกินพี่มองงี้ว่าเราต้องดูรูทใหญ่ๆของปัญหาก่อนว่าเอ๊ะทำไมมันยากจังเลยแล้วเชื่อไหมว่าเขายากกับเฉพาะบางคนแต่เดี๋ยวเขาไปโรงเรียนเขาอาจจะไม่ยากก็ได้คนอื่นเขาเรียนรู้ว่าคนอื่นอยู่กับคนอื่นก็จะง่ายก็ได้หรือสถานการณ์บางสถานการณ์เขาก็รู้ก็ได้ว่าเขาต้องกินหนึ่งเลยสำหรับพี่มองว่าเราเอาอาหาร5หมู่ออกไปก่อน mindset เราต้องปรับ mindset ใหม่ว่าเราต้องการความสมบูรณ์แบบมันไม่ได้แล้วเพราะลูกเรามีประสบการณ์อันหลากหลายแล้วก็ความไม่สม่ำเสมอกับขอบเขตที่เราไม่เคยสร้างมันก็ทำให้เด็กอาจจะเสียความเคารพเราไปแล้วครึ่งนึงแหละว่าเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ถ้าครูเกดบอกว่าห้ามบังคับให้เขากินเด็กควรต้องทำยังไงสมมติเดียววางไปแล้ววันนี้กินข้าวมันไก่เดมมี่มีแค่ช้อยส์เดียวหรือให้เก็บไปเลยว่าถ้าไม่กินนี้ก็คือไม่กินเลยหรือเราจะต้องทำยังไงคะเราจะต้องมีข้าวมันไก่อย่างเดียวในมื้อนั้นแล้วถ้าเขาไม่ทานก็เก็บค่ะมันเหมือนว่าเราเลี้ยงลูกเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อให้เขาสบายหรืออยู่ที่บ้านนะเราเลี้ยงเพื่อทั้งหมดเนี้ยเราคือตัวแทนของโลกวันนี้เหมือนเดมี่ออกไปแล้วมันไม่มีอาหารอะไรเลยมันมีแค่ข้าวมันไก่เดมี่ต้องประทังชีวิตเดมี่จะกินมันน้อยก็ได้หรือจะกินแต่ข้าวก็ได้หรือจะกินแต่ไก่ก็ได้แต่ต้องรอดแต่ว่าวิธีการก็จะไม่ฟอร์สแต่ทำให้เขารู้ว่าเราจริงพี่มองว่าถ้าเราบอกว่ามันมีข้าวมันไก่นะลูกก็เหลือแค่ข้าวมันไก่แล้วไม่มีอย่างอื่นแล้วอย่างเงี้ยในมื้อหน้าเราควรถามไหมว่ากินอะไรมื้อเย็นอยากกินอะไรลูกคือจริงๆเราให้เด็กเลือกได้ในสิ่งที่เลือกได้หมายความว่าเรามีอะไรบ้างที่บ้านไม่ใช่ออกไปซื้อมาใหม่มีไข่อยู่หนูจะวันนี้มันมีไข่อยู่ลูกจะกินไข่เจียวหรือไข่ดาวหรือไข่ลวกได้แต่ว่าถ้าออปชันนั้นน่ะไม่เคยเลยที่จะพูดจากปากว่าหนูอยากกินผักเราอยากจะให้เขากินผักอยากให้กินผลไม้ซึ่งเราไม่มีทางจะได้ยินสิ่งนี้ออกจากปากลูกแน่นอนทีนี้ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติด้วยว่าเราปรารถนาดีถูกไหมแต่ประสบการณ์เขาอาจจะไม่ดีในการกินผักหรือผลไม้นี่เป็นสิ่งที่เด็กบางคนชอบและเด็กบางคนก็ไม่ได้ชอบแต่พี่ก็มองว่าจริงๆแล้ววันนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์เราอาจจะต้องเปลี่ยนผักหรือผลไม้นั้นให้มีลักษณะที่กินง่ายขึ้นไหมอร่อยขึ้นไหมแต่อย่าไปฟอร์สว่าจะต้องกินผักและผลไม้เพราะถ้าเรายิ่งฟอร์สน้องก็ยิ่งปฏิเสธแต่เชื่อพี่เถอะว่าเดี๋ยวโตเป็นผู้ใหญ่เขาจะเลือกกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเขานี่ค่ะเป็นหนึ่งผลผลิตของเด็กที่โดนฟอร์สมาเป็นไงบ้างประสบการณ์ทุกวันนี้ไม่กินผลไม้กลายเป็นแบบทรมาติกไปเลยคือแอร์ก็คือทานน้ำผลไม้ได้แต่อะไรที่เป็นลูกเป็นผลจะไม่กินไม่งั้นถาม specific เลยวันก่อนเดียพาลูก3คนไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเดมมี่รีเควสอยากกินซุปมิโซะกับข้าวพอซุปมิโซะมาถึงปุ๊บมันมีสาหร่ายมันมีผักโรยบนมันมีฉันก็เคยเป็นเต้าหู้ตักออกเขาตักออกแต่จะกินกับซุปแต่ใจจริงๆเราอยากให้เขากินให้หมดทำยังไงคะหนูทำไงหนูเคยเป็นเนี่ยหนูตอนนั้นหนูเป็นไงหนูทำไงหนูก็ร้องไห้หนูก็จะเขี่ยแล้วแม่ให้เขี่ยไหมก็ยอมจนได้คือสำหรับพี่นะหนูเขี่ยได้ลูกหนูเอาสิ่งที่หนูไม่ชอบออกได้แต่หนูต้องกินแม่จะไม่สั่งอย่างอื่นทำอย่างไรก็ได้ที่หนูจะไม่ตายมีแค่นี้ลูกเขาก็จะไม่ได้กินเต้าหู้กับเรื่องสาหร่ายต่อไปแม่เข้าใจแม่สายเฮลตี้แต่การที่เราไปฟอร์สลูกจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วสาหร่ายกับเต้าหู้มันอร่อยเพราะลูกก็ตีตาต่อต้านเลยว่าอันไหนที่แม่ฉันอยากให้ฉันกินฉันไม่กินเราก็ต้องเปลี่ยนเวคิดเราเราก็ต้องเวคิดเราด้วยเพราะว่าใจของแม่ก็แบบเธอต้องกินสาหร่ายกับเต้าหู้เข้าใจอย่างนี้แม่สั่งเธอต้องกินอะไรอย่างเงี้ยเรามองไปที่เรากำลังเอาชนะกันอยู่หรือเปล่าอีโก้ของเราเนาะในการเลี้ยงใช่ปรารถนาดีถูกต้องแต่เวลาหน้างานเราทะเลาะกับลูกไปเพื่ออะไรถ้าเขาจะไม่กินหรือเขากินเข้าไปเพราะแล้วร้องไห้รอบหน้าเขาก็เกลียดมันอยู่ดีแต่เราอยากได้อะไรเราอยากให้เขา appreciate ที่อาหารมันหลากหลายแล้วจริงๆอาหารอร่อยนะลูกพวกนี้ของดีอร่อยแต่วันนี้หนูแค่ยังไม่รู้แต่ถ้าหนูยังไม่ชอบมันไม่เป็นไรหรือว่าแบบลองก่อนได้ไหมลองก่อนสักคำไม่ต้องขนาดนี้ค่ะเขาไม่ลองสักคำหนึ่งไหมเคยแล้ว
เราก็บังคับให้ลองด้วยนะ บังคับสมมติว่าผลไม้อย่างเงี้ยแบบกินกีวีชิมหน่อยอันนี้กับเดมมี่นะกับดีแลนถ้าเขาชิมเขาก็จะยอมชิมแล้วถ้ามันอร่อยเขาก็กินแล้วถ้าแต่กับเดมมี่ถ้าให้ชิมถึงแม้ว่าใจอาจจะชอบนิดนึงก็จะบอกอีกไม่ได้คือชิมไปแล้วนิดนึงก็ไม่อร่อยต่อต้านไว้ก่อนแต่ดีแลนเนี่ยถ้าโดนแม่บังคับให้กินแล้วเนี่ยเขาก็โอเคยอมกินแล้วเขาทำไงกับสิ่งที่ชิมกลืนมันลงไปไหมคายออกแล้วเราบังคับให้กลืนไหมบางทีก็บังคับนี่แหละปัญหาเขาจะยิ่งต่อต้านไปเลยใช่ไหมใช่งั้นวิธีการชวนลูกชิมเราอย่าไปถามว่าอร่อยไหมเราแค่ถามเปรี้ยวหรือหวานลูกเปรี้ยวหรือหวานชอบไหมไม่ชอบคายเลยชิมแปลว่ากลืนหรือไม่กลืนก็ได้ถูกไหมแต่พอไปบังคับอย่างนี้ยัดเยียดอย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่แม่บอกให้ชิมฉันจะต่อต้านไปเลยโอเคต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ต้อง play mind game จริงๆชิมให้แม่ดูชิมหน่อยสิแม่ว่ามันเปรี้ยวหนูว่ามันเปรี้ยวไหมเฮ้ยไม่เห็นเปรี้ยวเลยชิมสิเอาชิมคำนึงไหมได้2 คำถ้าพอบอกว่าเชื่อไหมพอบอกว่าแม่ว่ามันเปรี้ยวเดมี่จะต้องไม่เห็นเปรี้ยวเลยแล้วก็กินอย่าไปโฟกัสว่าอร่อยไหมแล้วอย่าไปโฟกัส psychology กับลูกสุดๆเลยตายแล้วเหนื่อยมากอนาคตนี่ถึงขั้นอยากไปเรียนนะ2 คนถึงขั้นอยากไปเรียนจิตวิทยากับเด็กเลยอ่ะโอ้ละเอียดมันสำคัญมากใช่ค่ะลองปรับวิธีการใหม่พี่ว่าลองอย่างของลิเดียพี่แนะนำว่าปรับความสัมพันธ์ใหม่หยุดการจะต้องเอาชนะหยุดก่อนเราการชนะที่ถูกที่สุดคือการไม่ชนะแต่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการเรียกว่าชนะแล้วแต่การที่บอกว่าแม่ให้ทำก็ทำอันเนี้ยเขาจะยิ่งปฏิเสธก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวพอเป็นวัยรุ่นแม่บอกว่าอะไรไม่ดีคือดีหมดนะจะยากสิ่งที่ต้องทำเลยนะสำหรับพ่อแม่ที่ลูกมีประสบการณ์กับเราไปแล้วขึ้นลงสม่ำเสมอบ้างออนบ้างออฟบ้างเราต้องรื้อความสัมพันธ์ใหม่ทั้งหมดหมายความว่าเราต้องไปดูว่าขอบเขตมันเป็นยังไงนะการเคารพมันเป็นยังไงนะเคารพบ้างไม่เคารพบ้างก็ไม่ได้เพราะเรากำลังสอนเด็กคนนึงเนี่ยเราอยากได้ลูกวัยรุ่นแบบไหนอยากได้ลูกวัยรุ่นแบบไหนคะวัยรุ่นแบบอุ้ยตกใจต้องถามเขาเพราะเขายังไกลมากอยากได้วัยรุ่นที่มีความสุขกับชีวิตแต่รู้ว่ามีสัมมาคารวะมีกาลเทศะช่วยเหลือตัวเองได้ถูกต้องไหมคะเล่าเรื่องแม่ได้กลับมาบอกแม่ได้ที่บ้านคุยกับแม่ได้ทุกอย่างคุยกับแม่ได้ทุกเรื่องถูกไหมแล้วก็อยากฟังความเห็นของแม่อยากฟังใช่เวลาไปทำชั่วอะไรมาก็แบบแม่ดีไหมหรือกำลังจะไปทำอะไรไม่ดีควรทำไหมอยากให้เขาปรึกษาเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้การที่อยากได้แบบนี้มันไม่ได้หยุดดีเข้าวัยรุ่นแล้วจะเป็นทุกคนนะบางเด็กก็ไม่ให้สิ่งนี้นะเพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่เคยเกิดถ้าต้องการความสัมพันธ์รูปแบบนี้เราต้องวางแผนละเอียดมากว่า1เลยลูกต้องเชื่อฟังลูกต้องฟังสิ่งที่เราพูดนั้นพอลูกจะฟังสิ่งที่เราพูดถ้าลูกเล็กสบายมากเลยอย่างเงี้ยง่ายแต่ว่าเนี่ยผ่านประสบการณ์มาแล้วมีหัวเราะบ้างมีหยอกบ้างมีขู่บ้างมีดุบ้างทุกอย่างหลายรูปแบบที่ทดลองทำในขณะที่ลูกทดลองเรียนรู้เราก็ทดลองทำเหมือนกันซึ่งไอ้การทดลองทำนั้นก็ไปเกิดการสรุปการเรียนรู้ที่เด็กก็อาจจะรู้ว่าเอ๊ะแม่ไม่ต้องทำตามแม่ก็ได้นี่ดื้อใส่ก็ได้นี่พี่เห็นแบบบางครั้งเดมี่ก็ชาเลนจ์น่ะบางครั้งก็มองตามแม่แล้วก็ทำบางอย่างพี่แอบดูแล้วพี่ก็แบบแววยากมาแล้วก็ที่สำคัญเลยลูกสาวจริงๆแล้วเขาเกิดมาเพื่อเป็นสุดที่รักของพ่อเขาส่วนลูกชายจะเกิดมาเพื่อแม่ลูกชายกับแม่จะง่ายกว่ามากลูกสาวจะยากมากอันนี้คือเป็นปกติเป็นธรรมชาติเป็นจิตวิทยาเลยค่ะของมนุษย์โลกเลยค่ะมันเป็นทางจิตวิทยาเราบอกว่ามันมีเขาเรียกว่าปมออดิปุสนะคะหรือปมที่มันไขว้กันแข่งกันอ่ะเป็นคู่แข่งกันมาเพื่อจะเอาผู้ชายคนเดียวกันอ่ะทางจิตวิทยาน่ะฉันรักผู้ชายคนเดียวกันใช่แปลกแต่ก็เข้าใจได้นะคะแต่จริงๆธรรมชาติเขาทำให้เกิดอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยสมมุติเขาเกิดมาเพื่อจะรักผู้ชายคนนี้ที่เป็นพ่อเขาอ่ะเขาก็จะมองมาที่แม่ว่าแม่เป็นคนยังไงถ้าแม่โอเคเลยนะเขาก็จะเรียนแบบแม่คือแม่เป็นแบบนี้แล้วพ่อรักแม่นี่ใช่ไหมใช่ต้องเป็นแบบอย่างแล้วต้องไม่ทะเลาะกันต้องไม่เถียงกันต้องให้เขาไม่ตัดสินว่าแม่ไม่ได้เรื่องหรือถ้าพ่อรักแม่มากเขาก็จะกำจัดแม่อยู่ดีเพราะเขาอยากได้เพราะฉะนั้นเป็นทุกคนเหรอคะบางคนก็พ้นมาได้บางคนก็ไม่เกิดเด็กบางคนก็ไปเขาเรียกว่าติดขัดอยู่ช่วงเนี้ยแล้วก็จะรู้สึกแบบเหมือนแม่ก็คือศัตรูหัวใจของเขาอะเขาจะยากเขาจะเยอะกับแม่เขาจะแบบเหมือนเราจะเห็นตัวเราอีกคนนึงในลูกเราแบบงงๆว่าเอ๊ะมันใช่เหรอมันเหมือนฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันดูแบบไม่เป็นมิตรเท่าไหร่แต่บางคนก็รอดไปได้โดยไม่ติดขัดในช่วงนี้
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นบางอย่างหรือ situation ที่เขาต้องทำเดี๋ยวนี้อย่างเช่นเขาต้องไหว้ผู้ใหญ่เขาต้องคือมันไม่ใช่แบบวันนี้ไม่ต้องไหว้ตอนนี้ไม่ต้องไหว้เดี๋ยวครั้งหน้ามันตอนนั้นมันมายเกมตอนนั้นไม่ทันแล้วก็คือต้องไหว้อะถ้ามันต้องไหว้แล้วเขาไม่อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องสอนแหละถูกต้องแต่บางทีเราโรคจิตกับมันโดยไม่รู้จิตวิทยาเราจะไปบังคับให้เขาไหว้ให้เขาขอบคุณให้เขาขอโทษโดยเราไม่เข้าใจธรรมชาติของเขาว่าจริงๆการไหว้การขอโทษการขอบคุณสำหรับเด็กบางคนมันไม่ได้ง่ายแล้วบางครั้งเราจะเอามันในจุดที่มันเพอร์เฟกต์มากให้ทำซ้ำบางครั้งเขาไหว้ไปแล้วเราก็ไม่ได้เห็นแล้วเราก็ไปย้ำไหว้ยังมันคือการไปขีดเส้นใต้เหมือนว่าเขาว่าเขายังไม่ทำไปตำหนิเขาไหว้ป้าคนนี้ได้ยังลูกเขาไหว้ไปแล้วไงแต่เราไม่ได้โฟกัสเราไม่ได้สนใจแต่เราอยากจะเห็นในมุมที่เราอยากจะเห็นเราอยากสอนเขาไหว้ถูกต้องเราควรสอนถูกไหมคะแต่เราต้องทำให้เขาไม่ต่อต้านแล้วเราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วจริงๆเวลาเราทำเราต้องรู้ก่อนว่าเด็กจุดของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ดื้อมากเลยอย่างคนเล็กพี่ว่าง่ายอย่างเนี้ยคนเล็กก็เดินไปเจอผู้ใหญ่จับมือน้องเลยค่ะแล้วก็จับมือเขาแล้วก็เอามือเขา2 อันสวัสดีครับแล้วก็เหมือนไหว้พร้อมเราด้วยใช่สวัสดีครับแล้วก็ลูกหัวเขาสุดยอดเก่งมากลูกให้เขารู้ว่าสิ่งนี้แต่ไม่ใช่สวัสดีสิลูกสวัสดีเหมือนเราโรคจิตแล้วลูกก็โรคจิตตามโดยการไม่ให้ส่วนมากเป็นอย่างนี้กันถ้าสอนเล็กที่สุดเท่าที่จะสอนได้อย่างเงี้ยง่ายอย่างคินก็สอนได้ละอย่างคนเล็กสอนได้ต่อต้านไหมคะไม่นะคะแต่ว่าอย่าไปอยากได้แบบเท้าชิดหัวก้มคือไหว้อยากได้เยอะเกินเมื่อเช้านี้เพิ่งสั่งเลยค่ะแต่ว่าสอนกับคนโตกับคนโตกับคนกลางก็คือดีแลนกับเดมี่เนี่ยเขาไหว้สวยทั้งคู่แล้วเจอเขาก็จะไหว้แม่ออกคำสั่งไงอยากรู้ค่ะเมื่อเช้าที่เพิ่งเจอไหว้นะไหว้อันตี้อารินยังไหว้หรือยังสวยๆโอเคนี่แล้วชมไหมชมแต่จริงๆมันทำให้เราต้องทำงานกับลูกเราตลอดเวลาไหว้ยังเขาก็จะรอเราสั่งก่อนใช่ไหมแต่จริงแท้จริงแล้วเวลาเราเดินมากับลูกอะค่ะนายดินมาแล้วทุกคนต้องทำง่ายดูซิรู้ไหมที่สอนมาไม่ต้องสั่งเจอนะแอลินทำไงครับลูกคือกับเดียเองเนี่ยเดียเหมือนจะต้องเตรียมงานก่อนเข้าห้องไปเจอน้าแอร์กับน้าแอมอย่างเงี้ยเดียก็จะบอกว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าเจอเพื่อนหมามีต้องทำยังไงอย่างนี้ถูกหรือยังหรือจริงเขาควรต้องคิดเองได้ว่าเขาควรต้องคิดเองได้แล้วเราต้องทำยังไงให้เขาคิดเองได้ก็นี่ไงคอยเตือนอยู่ตลอดไม่เราเรียกว่าถอดถอนการสอนคือตอนแรกอย่างเงี้ยมันเหมือนเข้าฉากเลยเนาะแต่ถ้าไม่เตรียมมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดเหมือนต้องคอยเตือนตลอดเวลามันอยู่หรือยังอย่างเงี้ยแต่สำหรับพี่ต้องทำยังไงต้องคาดเบลใช่ไหมลูกใครจำไม่ได้นะครั้งต่อไปนะยึด iPad อันนี้ลงโทษเลยใช่ซึ่งเราไม่รู้ว่าใช่เรามีการขู่ก่อนหรือบางทีถ้าเขาแบบลืมจริงๆก็คือเราก็เก็บอย่าง iPad เนี่ยโอ้ยรักมากทั้งดีแลนทั้งเดมี่รัก iPad มากถ้าโดนยึดปุ๊บคือรู้สึกทันทีจะแบบไม่ลืมจะทำทุกสิ่งอย่างแต่มันเหมือนมีชีวิตอยู่เพื่อ iPad ไงการไหว้มันทำเพื่อตัวเขาถูกไหมให้เขารอดเข็มขัดก็คือเพื่อตัวเขาเหมือนกันใช่เราไม่ควรจะต้องขู่ต้องลงโทษสอนบอกให้ทำถูกไหมต้องพูดทุกครั้งที่มันจะเกิดพฤติกรรมนั้นเรียกว่าไม่สอนเรียกว่าบ่นหรือสั่งสอนหมายความว่าเราสอนไปเราก็ต้องดูด้วยว่าเก็ตหรือยังว่ามาถึงเจอคนอื่นอย่างเงี้ยเจอนะแอลินเก็ตหรือยังว่าต้องสวัสดีถ้าเด็กไม่อยากไหว้เราก็จับมือไหว้อย่างไรเราก็ยอมไม่ได้แต่เราจะไม่ดุเขาแต่คือไม่แต่คล้ายๆกับกินข้าวเลยไม่เอาความสวยงามก่อนไม่เอาความเป๊ะก่อนแต่ให้รู้ว่าเจอหน้าคนเราจะทักทายกันด้วยความกันสวัสดีอย่างเงี้ยเปลี่ยนวิธีใหม่แทนที่จะเตรียมทำพร้อมกับลูกพอมาถึงนะแอลินแล้ว1 2 3ปึ๊บแล้วพอไปก็คือเป็นทีมกันเลยว่าเป็นใช่แล้วพอครั้งอื่นไม่ต้องเตรียมค่ะไปถึงหน้างานต้องทำไงครับลูกครั้งที่3เราลอง observe เลยว่าเจอนะแอลินปุ๊บรู้หรือยังแล้วถ้ายังไม่รู้ต้องทำไงนะทวนให้อาจจะเตือนนิดนึงแล้วก็ชมสุดยอดเลยนึกเองได้เก่งมากไฮไลท์เข้าไปเลยแต่จะไม่ขู่ไม่ว่าไม่แบบไม่เป็น bad negative อย่างนี้เท่ากับว่าแม่ก็จะโกรธลูกขึ้นทุกวันเพราะมันเหมือนฉันเหนื่อยคือพี่คิดว่าระบบเสียงอย่างเงี้ยเหนื่อยมากเลยนะพอขึ้นรถทำไมถึงไม่รู้หน้าที่ตัวเองว่าต้องคาดเบลต์ทำไมถึงจะต้องให้แม่ขู่ทุกครั้งชีวิตตัวเองชัด
เราก็จะบอกลูกเลยว่าคาดเบลต์เนี่ยนะครับลูกเพื่อความปลอดภัยถ้าหนูไม่คาดเบลต์หนูหลุดออกไปหน้ากระจกเราจะไม่เจอกันอีกนะลูกก็เปิดคลิปให้เขาดูได้ไหมรู้สึกผิดมากเลยเคยครั้งนึงเล่าให้ฟังได้ปะคือหนูว่าเปิดคลิปให้ดูด้วยที่ไม่คาดเบลต์เปิดคลิปให้ดูด้วยที่ว่าจะเป็นยังไงเพราะเขาโตแล้วมีอยู่ครั้งนึงเหมือนกับว่าเขาชอบถอดเร็วอ่ะก็คือซอยบ้านที่ไม่มีถนนแล้วก็รีบถอดแล้วก็ลุกขึ้นมาเพราะอยากมาคุยอะไรเงี้ยเบรกให้รู้ผลกระทบเบรกจึ๊กเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมไม่ใส่เบลเป็นแบบนี้แล้วถ้าแรงกว่านี้คือพุ่งออกไปนอกกระจกเลยนะเราบอกแบบนี้ได้ไหมคะอยากรู้ว่าทำผิดหรือเปล่าเพราะว่าแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็คาดเราไม่ให้ดูคลิปเพราะบางมันน่ากลัวแล้วบางคนเด็กมันติดขัดแล้วมันไปฝันร้ายต้องมาเจอพี่นะซึ่งเจอยากด้วยแกล้งเบรกไม่แกล้งเบรกก็ไม่ผิดแต่ว่าก็อำมหิตไปนิดนึงคือจริงๆอ่ะพี่ก็เลือดเย็นคล้ายกันคือพี่ต้องให้เขาได้รับผลแห่งการกระทำนั้นสมมุติพี่บอกว่าโต๊ะเนี่ยปีนขึ้นไปมันจะล้มและเขาปีนอ่ะพี่ก็จะให้เกิดการล้มอย่างเลือดเย็นเลยแต่พี่จะทำให้มันเจ็บน้อยก็คือมันล้มอยู่แล้วนี่ยูขึ้นไปแต่พี่ก็แค่ดันไม่ให้มันไปกระแทกหัวจนตายแค่นั้นแหละเลือดเย็นแปลว่าเห็นว่าจะเกิดแต่ก็ปล่อยให้เกิดแต่อันเนี้ยทำให้เกิดเรียกอำมหิตเป็นพออย่างเงี้ยถ้าคุณลิเดียจะถอดถอนการขู่กันการยึดการลงโทษจริงๆแล้วเราบอกกฎเลยแล้วก็ให้เป็นสตาร์ชาร์ตเช่นโอเคค่ะเบลแล้วให้รางวัลยิ่งมีลูก3คนจริงๆแล้วง่ายเพราะว่ามันแข่งกันแต่ว่าพี่ดาวติดขอเป็นไม่ใช่ iPad ขอเป็นไม่ใช่เวลาเล่นเกมแต่อาจจะเป็นไอติมขนมกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะทำไหมทำเรียบร้อยได้ดาวอย่างเงี้ยทุกคนก็เขาจะรู้คอนเซิร์นว่าหน้าที่ของเขาที่มีต่อตัวเองคืออะไรไม่ใช่หน้าที่เพื่อแม่จะต้องมาพูดทุกวันแม่ก็ปากเปียกไงอันนี้มันคือระบบเลี้ยงแบบรีวอร์ดคือให้ดาวให้คำชมค่ะแล้วในเคสไหนบ้างที่ควรโดนลงโทษสำหรับพี่มองว่าการลงโทษแม้กระทั่งใช้กับนักโทษมันยังไม่ทำให้คนแบบไม่ไปติดคุกซ้ำเลยจริงๆด้วยระบบการลงโทษค่ะไม่ได้ทำให้คนเรียนรู้ที่จะเป็นคนดีขึ้นการที่เราอยากได้ลูกเราอยากให้เขาเป็นคนดีขึ้นถูกไหมทำสิ่งที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นต้องมีแรงจูงใจพี่ก็เลยมองว่าการใช้การลงโทษไม่ได้เกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วก็บางครั้งก็ไปสร้างรอยแผลการทำเอาก็เป็นการจริงๆทำเอาก็ไม่ได้เหรอคะมันไม่ได้ประโยชน์หรอเวลาเราอ่านอย่างนี้ถ้าแอลินทะเลาะกับเบนแล้วเบนปล่อยให้แอลินอยู่คนเดียวแอลินจะคิดดีไหมว่าตัวเองนี่มันแย่จังเลยตัวเองนี่มันไม่ดีเลยตัวเองนิสัยไม่ดีเลยคิดไหมตัวเองเหรอคะไม่ค่ะแล้วจะคิดอะไรทำไมยกตัวอย่างได้เห็นภาพขนาดนี้เธอทิ้งฉันอยู่คนเดียวเธอมันเลือดเย็นเธอมันนิสัยไม่ดีเธอมันนี่เราโตเป็นผู้ใหญ่เราคิดอย่างนี้แล้วเด็กเขาคิดอะไรได้ดีกว่านั้นหรอเขาก็ต้องคิดว่าแม่เนี่ยไม่รักเราเลยเราเนี่ยคือเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่ดีแต่ถ้าเขาจะคิดเขาก็แค่รู้สึกว่าแม่ไม่พอใจอะไรบางอย่างในตัวฉันแล้วยิ่งมีลูกหลายคนเปรียบเทียบเลยคนอื่นไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแม่ก็จะรักบาไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยว่าทำอะไรไม่ดีนั้นโดยไดนามิกนี้การทำเอาก็ไม่ได้ทำให้คิดดีถ้าคิดดีแอร์ก็ต้องคิดได้ว่าเราก็เกินไปเนาะเราก็บางครั้งแอร์ก็คิดได้นะค่ะแต่ว่านั่นแปลว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พี่ต้องการนะคะเด็กเขาต้องการคนสอนค่ะแต่ว่าเขาต้องการคนใจดีเพราะถ้าเราสังเกตว่าเวลาดุปุ๊บลูกเราหูดับเลยลองคิดถึงเราดูเนาะตอนเด็กๆถ้าเราเจอครูใจดีเราจะอยู่ใกล้ๆเขาเราจะรู้สึกคอมฟอร์ตเรารู้สึกเป็นตัวเองผิดได้ถูกได้ครูจะสอนเราแต่ถ้าเราเจอครูดุเราจะไม่อยากเดินเข้าไปไม่อยากหายใจใส่อยากจะหนีไปไกลๆแล้วจะเรียนรู้ได้ยังไงทั้งที่ต่อให้ครูเก่งเราก็จะไม่เอาตัวเข้าไปเรียนรู้ไงเพราะนั้นเราเราปรับก่อนเลยว่าเราจะไม่ดุแต่เราจะสอนแต่เราจะสอนเราก็ต้องไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆยิ่งพูดยิ่งยาวเขาเรียกบ่นต้องเฟิร์มแต่ชัวร์ใช่ไหมเหตุนั้นจึงเกิดผลนี้เพราะนั้นแม่ก็เลยให้ทำแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งเลยนะอย่างของทั้งคู่อะค่ะไซส์เดมี่ขึ้นไปสิ่งที่เขาอยากได้จากเราคือการรับฟังเดมี่เนี่ยคือเป็นวัยที่ชอบกรี๊ดต้องการอะไรคือไม่ใช่ว่ากรี๊ดคือจะชอบแบบพูดจาแบบกระโชกโหกค่ะ no I don't want to do that but why อย่างเงี้ยคือ
เราก็จะบอกว่าเดมี่หนูพูดไม่เพราะเลยหนูพูดไม่น่ารักเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็น่าจะโดนพูดบอกเงี้ยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแบบอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็ยังพูดในแนวนั้นอยู่เรื่อยๆเหมือนเราก็เลยไม่รู้ว่าหรือว่าเราไม่ได้ฟังเขามากพอในสิ่งที่เขาต้องการเขาเลยต้องขึ้นเสียงหรือมันคืออะไรเราไม่เข้าใจเราแค่บอกว่ามันทำไม่ได้เราแค่บอกว่ามันไม่น่ารักแต่เรายังไม่สอนเขาเลยว่า how to จะไม่ได้สำหรับพี่เราคือโค้ชถูกไหมเพราะนั้นสมมุติเขาแล้วเราเข้าไปจับเขาเบาๆเดมี่อยากได้อะไรลูกตอนนี้หนูกำลังรู้สึกอะไรอยู่โกรธไหมอยากได้บางอย่างหรือเปล่าหนูกำลังต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมลูกค่ะสมมุติว่าเป็นโอเคงั้นพูดกับแม่เลยว่าหนูอยากได้ตืดๆค่ะแม่พูดเลยพูดออกมาแล้วถ้าเขาเบาลงอีกลูกเบาค่ะลูกอีกเบาอีกเบาอีก how to เบาลงคือโอเคเท่านี้แค่นี้เลยแม่รู้เรื่องแล้วแค่นี้เอาเลเวลนี้เลยนะลูกสุดยอดเก่งมากแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวรอดเพราะเขาก็จะชินพฤติกรรมเดิมคือต้องคิดเลยว่าการมีลูกอะค่ะหนึ่งเลยนะคือการมีต้องคิดดีๆต้องคิดดีๆก่อนที่จะมีลูกแต่ถ้ามีแล้วมันเหนื่อยแต่ถ้ามีแล้วค่ะมันคือถ้าเราทำงานกับเด็กแบบนี้ค่ะทำอยู่ไม่กี่ปีเขาจะเหมือนเราไปสอนเขาให้มีชีวิตเป็นอะทำอยู่ไม่นานสัก 3-4 ปีเข้าระบบพอเข้าระบบเขาก็จะรู้ว่าแค่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เขาเรียกขอบเขตแล้วจริงๆในระหว่างที่เราสอนเขาอะแล้วเราพูดกับเขาดีๆก็มันจะเกิดการรับฟังถูกไหมอะมันจะเกิดการถูกสอนแล้วพอเข้าวัยรุ่นเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่เราสอนเรามาดีมากเลยที่เราเป็นอย่างนี้ได้เพราะแม่เราสอนเรามาเรื่อยๆแม่เราอดทนกับเรามากเลยเพราะฉะนั้นการมีลูกแบบอดทนเสียสละคือมันไม่ใช่แค่มีลูกแต่มันหมายความว่าเฮ้ยเราก็ต้องทิ้งตัวเองที่อารมณ์จะวีนอะใจเย็นพอที่จะสอนคนหนึ่งคนอะงั้นขอถามต่อวิธีการสมมติว่าเราอยู่กับลูก2คนไม่มีปัญหาลูกเริ่มมีอาการแล้วเราคุยกันได้แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ข้างนอกปุ๊บโอ๊ยลูกเล่นใหญ่แล้วแม่เอาไงดีอะไรเงี้ยดิ้นกับพื้นอย่างเนี้ยคือสิ่งที่เราควรจะทำคือให้ตรงนี้ผ่านไปก่อนแล้วกลับบ้านค่อยไปคุยหรือพาลูกออกจากจุดนี้เพื่อไปคุยเลยเพราะว่ามันจะมีการเปรียบเทียบเหมือนเราสอนสุนัขอะสุนัขบอกว่านานไม่ได้เดี๋ยวลืมสุนัขเนี่ยต้องทำทันทีเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลืมว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะผิดคืออะไรแต่ถ้าเป็นเด็กอะค่ะคือหลายๆคนก็เข้าใจผิดแล้วก็จะปล่อยให้น้องแดดดิ้นอยู่กับพื้นอย่างนั้นซึ่งเด็กจะตีความว่าได้แล้วแม่แล้วเขาก็รู้สึกว่าแม่ทอดทิ้งเขาการปล่อยให้ดิ้นแล้วเดินไปใช่แล้วบางบ้านถ่ายรูปด้วยถ่ายคลิปด้วยซึ่งเด็กเกลียดสิ่งนี้มากเลยเขารู้สึกเหมือนเขาถูกประจานอ่ะเขารู้สึกว่าแม่สนใจกล้องมากกว่าเขารู้สึกเหมือนแม่แยกตัวออกจากเขาอ่ะเขารู้สึกเหมือนแม่ไม่ไปร่วมทุกข์กับเขาแล้วปกติถ้าเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้เราจะไม่ปล่อยไว้นานมันไม่ใช่เหมือนสุนัขแต่มันหมายความว่าพอเขาลงไปแดดดิ้นกับพื้นการที่เราปล่อยเขาจะไต่พฤติกรรมไปเยอะขึ้นคือเขาจะเอาให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนอกจากจะแดดดิ้นกับพื้นเขาจะกรี๊ดแล้วเขาก็จะทำร้ายตัวเองทำร้ายมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนแบบล้วงคออาเจียนเด็กจะเรียนรู้ที่จะไต่พฤติกรรมให้มันรุนแรงขึ้นนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเลยจัดการเลยก็คืออ่อนโยนเข้าไปเลยจับเลยค่ะทันทีเลยจริงๆอ่ะก่อนจะลงไปแดดดี้น่ะมันมีทรายมาแล้วมันไม่ใช่อยู่ดีๆลูกเราลงไปชักอันนั้นเราเรียกว่าชักที่อยู่ดีๆไม่มีอาการแล้วลงไปชักมันต้องมีการสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเราไม่ได้ฟังหรือสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเราปฏิเสธแต่เรายังมีการจัดการกับการปฏิเสธไม่ดีพอมันถึงลงไปแดดดิ้นกับพื้นเพราะเขาจะไต่พฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆแต่ใดๆเมื่อไปถึงพฤติกรรมนั้นอย่าเพิกเฉยต่อลูกแต่จงเพิกเฉยต่อการแดดดิ้นหมายความว่าเราจะไม่ไฮไลท์ว่าหนูแดดดิ้นไม่ได้หนูกรี๊ดไม่ได้เราไม่ไฮไลท์แต่เราจะบอกลูกว่าลุกขึ้นก่อนนะคะลูกลุกขึ้นก่อนถ้าเขาไม่ลุกเราอุ้มเลยเราจับให้เกิดการลุกเกิดขึ้นไหนพูดเลยหนูต้องการอะไรเราก็จัดการเป็นโค้ดต่อหนูต้องการอะไรอยากได้คือเราต้องเป็นพวกเขาเนาะใช่ไหมคะใช่สมมุติเขาต้องการของเล่นเวลาอยู่ต้องการของเล่นไม่ใช่แดดดิ้นเธอต้องพูดบอกฉันว่าฉันต้องการของเล่นก็เมื่อกี้หนูบอกแม่ไปแล้วแม่ก็ยังไม่ให้เพราะว่ายังให้ไม่ได้เพราะนั้นเรากลับบ้านหนูพูดถูกต้องหนูอยากได้เนี่ยถูกต้องแล้วที่หนูบอกแม่แต่วันนี้เราคุยกันแล้วว่าไม่ได้กลับบ้านก็คือต้องเจรจาแล้วก็พาให้กลับบ้านจูงมือกลับบ้านซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะครูเกลเจอเด็กมาเยอะสอนเด็กมาเยอะใช่ไหมคะเด็กๆที่เหมือนกับว่าอาจจะมีช่วงวัยที่ต่อต้านบ้างในช่วงเด็กๆสักกี่ขวบหรือว่าสักกี่ปีเขาถึงจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราโตแล้วนะเราไม่ต่อต้านแล้วเราเข้าใจชีวิตแล้วอะขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกอย่างของแอลินอะ
ถามว่าครั้งแรกอะของคินอะที่คินจะจับให้คินคว่ำอะต่อต้านไหมต่อต้าน แกล้งตาย แกล้งตายต่อต้านร้องไห้ อ๋อคือเขาต่อต้านได้ตั้งแต่วัยนี้เลยอะคะ ใช่ สุด แล้วจริงๆบางคนน่ะก็ต่อต้านตั้งแต่ day 1ที่เกิดออกมาเลยคือร้องทุกอย่างร้องยับต่อต้านแล้วแต่พอเราให้การเรียนรู้กับเขาไปใหม่ ตอบสนองถูกต้องสม่ำเสมอมั่นคง ค่ะ เหมือนเดิมเลยแต่ใจดีได้ ค่ะ เขาก็เริ่มเรียนรู้ว่าเสียเวลา อืม คินก็เริ่มเรียนรู้ว่าเสียเวลา ตายตั้งนานแล้วยังไม่ได้ ไม่เคยสนใจ แค่ในครั้งที่3คินก็รู้แล้วว่าคนนี้มายอมไปเถอะ อืม ให้มันจบอย่างเงี้ย อืม เขาก็ให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเด็กว่า ค่ะ เท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่กับเราให้การเรียนรู้กับเขาแค่ไหนสม่ำเสมออย่างไร ซึ่งมันไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะ เพียงแต่ว่าในบางเรื่องที่ซับซ้อนอย่างกินอยู่หลับนอนที่ ค่ะ เราอยากให้เขาทำด้วยตัวเอง ค่ะ ความรับผิดชอบพวกเนี้ยต้องสอนซ้ำ อืม ทำบ่อยทำเรื่อย แล้วก็อาศัยสตาร์ชาร์จแรงจูงใจ อืม ให้เขารู้สึกทำไปแล้วมันจะได้เกิดผลอะไรบ้าง คือเหมือนแอร์จะถามตลอดเหมือนตอนเริ่มรายการก็จะถาม ค่ะ พี่เกลว่าแบบแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กทุกคนมันต้องผ่านวัยที่ดื้อ อ่า วัยที่ดื้อมันก็เป็นเรื่องปก เป็น ติ เป็นธรรมชาติ แต่ ข เป็ อน ง ธรรม เด็ก ชาติ อะไรแบบนี้ เป็นธรรม ใช่ไหม ชาติ คือมันสรุปแล้วอะที่แอร์เข้าใจคือ เด็กทุกคนไม่จำเป็นจะต้องดื้อ ไม่จำเป็น คือมันอยู่ที่เราวางขอบ ใช่ กรอบให้เขา ใช่ เท่านั้นเอง แล้วถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยระบบเหตุและผลน่ะ ค่ะ แต่แล้วพอจุดหนึ่งที่เขามีความคิดเป็นของ ค่ะ ตัวเองจริง ๆอ่ะ อืม เราก็ดิวกันด้วยเหตุผล อืม หนูมองว่ามันเป็นอย่างนี้ ค่ะ แม่คิดว่า1 2 3 4หนู อืม 1 2 3 4ให้หนูสรุปว่าหนูจะเอาอะไร อืม หนูจะทดลองด้วยวิธีอะไรก็ได้ถ้ามันไม่ตาย อืม แต่ถ้าอันเนี้ยไม่ได้เด็ดขาดเลยลูก อย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ย อ่า หนูอยากทดลองไม่ได้ลูก ค่ะ ถ้าเราอ่ะปกติเราจะเป็นคนให้เขาเลือกได้บนขอบเขตที่เราวางกัน อืม แล้วมันมีเรื่องที่ไม่ได้ อืม ไม่ได้คือไม่ได้เขาจะไม่เลย ค่ะ แปลว่าแม่ซีเรียสแล้วเรื่องนี้แม่ อ่า เอาจริงหนูลองไม่ได้ลูก คนเราเรียนรู้สองระบบลูก 1ประสบการณ์ตรง อันไหนที่มันไม่อันตรายแก่ชีวิตแม่ให้ลอง แต่อันไหนที่มีอันตรายหนูต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์อ้อม เดี๋ยวแม่จะเอาเคสมาให้ดูว่าเคสบุหรี่ไฟฟ้ามันคืออะไร อืม อย่างเงี้ย อืม มันก็จะเป็นการดิสคัสกันด้วยเหตุและผล แต่ว่า อืม สำหรับพี่ค่ะ ถ้าถามว่าเด็กจะเทสระบบเราอยู่เรื่อยๆไหมว่าเราสม่ำเสมอไหมเทสตล เท อ สทุ ด กวัน เทสตลอด แต่ว่าด้วยความที่พี่เหมือนเดิมไงมั่นคง ค่ะ คือเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นครูเกลให้ได้ เราต้องเป็นครู ใช่ใจดี เพื่อจะรับมือกับลูกเรา ไม่ ครูเกลพูดถึงบุหรี่ไฟฟ้า ก็เลยอยากถามเลยเพราะไลฟ์เขาวัยกำลังจะเข้าวัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะอันนี้เรื่องแอมเลยนะคือก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือเขาไม่เคยดื้อเลย2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบคือเราใช้เหตุใช้ผลคุยกันมาตลอด แต่ว่าเราก็จะคุยกันว่ามีอะไรที่โรงเรียนอยากให้เล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถมาเราก็จะถามเขาวันนี้เป็นไงบ้าง อืม เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้คนนั้นแกล้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราจะคุยกันเป็นประจำแล้วพอเขาเริ่มโตขึ้นนะคะเขาเริ่มเลือกว่าอันเนี้ยเขาเล่าให้แม่ฟังแต่แม่อย่าไปเล่าให้พ่อฟังได้ไหมหรือบางอย่างเขาเล่าให้พ่อฟังบอกพ่อว่าอันเนี้ยเขาไม่อยากให้แม่รู้ไม่เล่าให้แม่ฟังได้ไหม มันมีเหตุผลอะไร ก็เลยอยากจะรู้ว่าเราจะต้องปล่อยไป เพราะว่า อือฮึ เป็นการตัดสินใจของเขาว่าเรื่องนี้อยากให้พ่อรู้เรื่องนี้อยากให้แม่รู้ แต่ก็กังวลว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่อันตรายมากขึ้นบุหรี่ไฟฟ้า แล้ววันหนึ่งเขารู้ว่าเขาเลือกได้เขาก็เลือกจะไม่บอกทั้งพ่อและแม่แบบเนี้ย คือเราก็ต้องดูด้วยว่าเหตุผลอะไรมันทำให้เด็กเป็นอย่างนั้น ค่ะ จริงๆแล้วมันมีที่มาหมดเลย อืม อาจจะเพราะเรื่องนี้เล่าแม่แล้วมีอาการของแม่บางอย่าง มีการสอนบางอย่าง มีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้น แม่น่าจะรับไม่ได้ เรื่องนี้เลือกจะเล่าให้พ่อ ค่ะ เพราะว่าพ่อดูน่าจะสบายๆรับได้ อ่า เนี่ยอันนี้ไม่ดีเลย อืม จะบอกเลยว่ามันมีที่มาแต่มันไม่ดีเลยโชคดี ค่ะ ของเรามาก ค่ะเฮ้ยเรายังเป็นวุ้นอยู่ ใช่ ลูก ไง เรา ไอ้ ค่ะ วุ้นเนี่ยมันใส่อะไรก็ได้ไง ค่ะ จะใส่ถ้วยใส่จานใส่อะไรแต่เนี้ยเวลาที่1เทคนิคที่อยากให้ลูกเล่าเรื่องนะ โดยที่เขาอยากเล่าเราจริง ๆ ไม่ใช่การถาม ค่ะ เพราะการถามมันคือการไปคาดคั้นแล้วก็จับผิด อ่า แล้วก็เราก็มักจะถามเหมือนเดิมวันนี้เล่นกับใครวันนี้ทำอะไรมันเหมือนสอบอะแล้วมันน่าเบื่ออแต่จริงๆถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเด็กๆมันขี้โม้ เราโม้ก่อนวันนี้แม่ไปทำงานมาบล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 ามันสนุกมากเลยลูก ขิงกัน เราแค่เปลี่ยนมุม หนูสนุกไหมหนูทำอะไรบ้างอะ ๆ ให้มัน อ๋อ ให้มันอยากเมาส์เราต้องให้เขาเมาส์แล้ว ค่ะ ระหว่างที่เขาเมาส์ห้ามสอน อืม ไม่ใช่แบบหนูไปตีเพื่อนมาอ้าวตีทำไมหนูตีคนอื่นไม่ได้จบแล้วค่ะชีวิต อืม เขาจะไม่เล่าอีกเลย อ๋อ ให้ใส่วงเล็บไปเอาลูกฉันตีคนอื่น อืม ลูกฉันขโมย ลูกฉันถุยน้ำลาย อืม แล้วก็กลับเอาวงเล็บนั้นกลับมาทำงาน อืม แต่ไม่ใช่แบบ
อ้าวแล้วแสดงอาการอันนี้ต้องมีอาการทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้แม่ไม่โอเคต้องชิลอ่ะฟังแล้วก็ชิลเครียดในใจได้เอาสวยแล้วแต่พอเรารู้มาแล้วเราจะไปแก้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยสิ่งเหล่านั้นเราก็ต้องมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเราต้องสนิทกับผู้เชี่ยวชาญต้องนัดพี่เกลเอาไว้พ่อแม่ที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเป็นเพื่อนสนิทจริงๆอะค่ะเด็กอะเขาเรียนรู้ผ่านเขาอะไม่ชอบให้เราไปเบรมเขาไปว่าเขาเพราะการที่เราพยายามจะไปสอนเขาคือการตำหนิทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยไปตั้งคำถามว่าเขาจะหยุดเล่าเลยเขาจะมีความลับทันทีเพราะเขารู้สึกได้ว่าเราไม่สบายที่จะฟังเราใส่วงเล็บเสร็จเราดูเลยว่าปัญหามันเกิดจากอะไรวิธีการก็ต้องเข้าไปรู้ว่าไปตีเพื่อนเกิดจากอะไรโกรธไหมหรือสร้างความสัมพันธ์ไม่เป็นเราก็จะไปแก้ปัญหาด้วยถ้าโกรธแปลว่าลูกเราเผชิญหน้ากับอารมณ์โกรธไม่ดีเราก็ต้องมาสอนใหม่ว่าเวลาโกรธทำอะไรได้บ้างหรือสร้างความสัมพันธ์ไม่เป็นเล่นกับคนอื่นไม่เป็นหรือเปล่าก็เลยไปทำเพื่อนก็ต้องกลับมาสู่โซเชียลสกิลใหม่อย่างเงี้ยเป็นการวิเคราะห์รากแห่งปัญหาไม่ใช่ไปสอนหน้างานการไปพูดบลาบลาบลาหน้างานมันกลายเป็นเราไม่ฟังเรื่องของเขาแล้วก็คือให้เขาเล่าให้จบก่อนแล้วเราก็ค่อยจับประเด็นมาว่ามีอะไรที่ควรจะแก้ใช่แล้วพอเด็กเริ่มทำแบบนี้เด็กพี่เจอเด็กหลายคนมากเขาบอกไม่บอกหรอกเป็นความลับพี่จะบอกเขาว่าแต่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราจะไม่มีความลับกับคนในครอบครัวพี่จะคอนเซิร์นเรื่องนี้แล้วพูดเลยขนาดเด็กของพี่ไม่ใช่ลูกพี่นะสมมุติเป็นลูกแอลินอย่างเงี้ยแล้วเขามาอยู่กับพี่แล้วเขาจะบอกไม่บอกหรอกเป็นความลับแต่เราเป็นครอบครัวกันนะมันก็งงอ่ะต้องทำให้เด็กงงก่อนสรุปแล้วหมดเขาก็งงเลยว่าต้องบอกหรอเราเป็นญาติฝ่ายไหนแต่เราเป็นครอบครัวนะอยู่ต้องเล่าเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยพี่เกลอยู่กับกินม้าแต่กินเกิดเลยนะพี่ก็ลำเลิกเลยนั้นเราต้องเล่ากันทุกเรื่องได้เพราะว่าพี่เกลจะต้องรับฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเงี้ยเราก็จะต้องบอกว่าเราปรับตัวเองก่อนว่าต่อไปนี้ลูกเล่าเรื่องแปลว่าลูกเราไม่คอมฟอร์ตละเราก็ต้องไปมาร์กว่าเรื่องอะไรที่เขาไม่คอมฟอร์ตพอลูกแม่อาจจะชักสีหน้าแม่อาจจะตกใจไงมีเรื่องอะไรไหมคะที่ลูกเลือกจะไม่เล่าก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เล่าไม่ไงก็เราก็ต้องไปถามพ่อใช่ไหมคะเช่นถ้าเขาแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลยสมมติว่าเราแบบเขาอาจจะเหมือนกับว่าวันนี้ไปเล่นกับเพื่อนคนนี้แล้วเพื่อนคนนี้ไม่เล่นกับเขาหรืออะไรแบบนี้มันยังเป็นเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่ายังเป็นเรื่องเล็กๆไม่ใช่ปัญหาเรื่องจากเรื่องเล็กถ้าอย่างเงี้ยพี่ก็จะเอาเลยว่าฝั่งที่พ่อได้ข้อมูลเป็นเรื่องอะไรพ่อได้ข้อมูลอะไรที่เราไม่ได้แปลว่าลูกไม่คอมฟอร์ตกับเราก็จะมาแบบเอาเรื่องนั้นมาเมาว่าแม่มีเพื่อนสนิทตอนเด็กๆนะแม่เล่าประสบการณ์เนี่ยแม่ไม่ค่อยจะชอบเล่นกับเพื่อนเท่าไหร่แต่โตขึ้นมาแบบให้มันเป็นเรื่องของเราเพื่อจะสอนเขาผ่านการไม่ได้สอนให้เขาคิดตามว่าเหมือนเขาเลยหนูเคยไหมลูกหนูเคยไหมรู้สึกแบบนี้เหมือนแม่หนูเคยไหมยิ่งเป็นวัยรุ่นยิ่งต้องทำแบบนี้ก็คือสอนเขาผ่านเรื่องที่เราคุยกันที่ไม่ใช่เคสเขาในกรณีวัยรุ่นแต่ในวัยเด็กไม่ใช่เลยในวัยเด็กอีกแบบนึงวัยเด็กแล้ววัยเด็กเป็นยังไงวัยเด็กเราต้องพยายามเลี้ยงให้มีเหตุมีผลและฟังเราให้เยอะๆเพื่อที่เวลาเราบอกว่าได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้แล้วก็ค่อยๆเหตุผลว่าได้เพราะว่าอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรแต่ก็ต้องดูตามอายุด้วยอย่างบ้านเนี้ยก็แค่ไม่ได้ก่อนแต่ถ้าบ้านเนี้ยเริ่มเข้าใจเหตุผลถูกไหมคะเราก็จะบอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้ผลของมันคือ1 2 3 4แล้วส่วนใหญ่เด็กจะเดือดร้อนกับผลกระทบของเขาไม่ใช่ของเรามามิเสียใจใครแคร์แต่ฉันจะไม่ได้อะไรบ้างล่ะอันนั้นแหละฉันแคร์ในวัยนี้นะเดี๋ยวตัวเดียเองเนี่ยก็เป็นพี่คนโตมีน้องชายคนกลางมีน้องสาวคนเล็กน้องชายคนกลางเนี่ยก็จะบอกว่า I'm a black sheep of the family เขาก็จะคิดว่าพ่อแม่รักแต่พี่รักแต่น้องแต่ของเขาคนตรงกลางไม่ค่อยแบบให้ความสนใจมันมีจริงๆไหมไอ้ที่เขาบอกว่า Wednesday child หรือ middle child syndrome มันจริงไหมคะจริงค่ะแล้วน่าสงสารมากเห็นไหมพอเขาพูดก็ไม่มีใครเข้าใจเขาเพราะลูกคนกลางมีอยู่2ประเภท1ยอมรับรู้ว่ามีปัญหาแล้วยอมรับพูดออกมานี่เขาแมนมากเลยนะที่เขาพูดเขาเข้าใจว่ามันเกิดปัญหากับเขากับ2ไม่พูดแต่ทำตัวมีปัญหาแหละในที่สุดแหละก็มีปัญหาแหละอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเองอาจจะรู้หรือตัวเองไม่รู้แต่คนรอบข้างรู้ว่าเธอมีปัญหาแต่สุดท้ายมันก็มีปัญหาในตำแหน่งที่เกิดที่พี่ไล่ให้ฟังอะค่ะว่าลูกสาวลูกชายก็แบบนึงแล้วนะตำแหน่งที่เกิดมันสำคัญมากกับชีวิตมนุษย์ตำแหน่งที่1พี่คนโตเกิดมาปุ๊บไม่มีเด็กเลยแล้วถ้าเป็นพี่คนโตคนแรกของวงตระกูลเนี่ยก็ไม่ใช่จะแฮปปี้สุดๆเลยนะ
ก็อาจจะเครียดก็ได้แฮปปี้ก็ได้เครียดก็ได้เพราะบางครั้งมันมีแรงกดดันจากสังคมจากครอบครัวว่าเธอเป็นคนโตต้องดูแลทุกคนต้องเสียสละต้องเยอะแยะต้องประสบความสำเร็จแต่ก็อาจจะมีความสุขก็ได้ที่ความรักมันถาโถมเข้ามาหาแล้ว2ตำแหน่งที่2เกิดมาปุ๊บอ้าวมียายพี่คนโตอยู่แล้วซึ่งปกติแล้วคนโตอะค่ะก็เก่งกว่าอยู่แน่นอนเพราะเกิดมาก่อนก็จะทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จเขาเกิดมาเขาก็จะแข่งกับพี่มองไปที่พี่แล้วอ้าวพี่ประสบความสำเร็จหมดเลยแล้วฉันจะยังไงดีก็มีได้2อย่างคือสู้ก็คือแข่งก็คือจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็ปล่อยไปเลยสร้างปัญหาไปเลยหรือถ้าพ่อแม่ดุมากก็ไม่สร้างปัญหาอยู่ลอยๆแต่ไม่สร้างปัญหาอะไรนะเราก็เก็บมาเป็นความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองไม่เก่งแต่ยังไม่แข็งแรงพอเลยมันดันมีน้องมาอีกหันไปดูข้างล่างอ้าวเบบีมาอีกแล้วฉันยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เลยว่าเก่งเท่าพี่เอาน้องออกมาแล้วเขาก็มองไปที่น้องแล้วก็ไม่รู้ด้วยก็มองก็คิดไม่เห็นเบบีจะทำอะไรเลยพ่อแม่ดูรักสนใจแล้วก็ลืมว่าตัวเองก็เคยอยู่ตำแหน่งนั้นแหละเพราะมันแป๊บเดียวใช่ไหมแต่มันมองแต่สิ่งที่ขาดไงเด็กเขาจะรับรู้เฉพาะสิ่งที่เขาขาดไม่ได้รับหรือเคยรับแล้วก็จำไม่ได้เขาก็เคยได้รับความสนใจแต่นี่เขาก็จะมองว่าอ้าวพี่ก็เก่งเอาน้องมาอีกน้องก็ดูได้รับความสนใจเยอะแล้วคนกลางอ่ะความน่าสงสารก็คือยิ่งถ้าแบบถ้าเป็นเพศที่ต่างอ่ะก็จะโชคดีนิดนึงไม่ต้องรับของต่อที่เป็นเสื้อผ้าแต่ของใช้อื่นคือรับของต่อแน่นอนรับเละซึ่งเขาไม่ภูมิใจเลยเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรทำมาเพื่อฉันเลยฉันไม่ได้พรีเฟอร์ที่จะเกิดมาแล้วมีสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับฉันก็ใช้แต่ของเหลือไปเรื่อยๆแต่ของเดมี่โชคดีคือเป็นผู้หญิงไงก็เท่ากับว่าอาจจะเป็นผู้หญิงคนแรกแล้วก็มีพี่ชายเนาะแล้วก็มีน้องแต่ว่านั่นแหละโดยตำแหน่งที่กลางอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหาที่เขาจะรู้สึกว่าเขาอะไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยปกติคนกลางอ่ะเขาจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยความยุติธรรมของคนกลางนะที่เขาอยากได้นะมันเป๊ะมากเลยนะสมมติแม่ให้เงิน20 บาทให้พี่แบงค์20ให้น้องเหรียญ5 4 เหรียญให้เขาเหรียญ10 2 เหรียญไม่เท่ากันเขาจะต้องได้เหมือนกับคนอื่นมันต้องเหมือนกันเป๊ะคือเราจะต้องดูแลคนนี้เป็นพิเศษไหมคะถ้าแนะนำไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก3 คนคือต้องระวังเรื่องการแบ่งแล้วก็อย่าไปคอนเซิร์นให้เขาเห็นว่าต้องแบ่งเท่ากันต้องแบ่งเท่ากันแต่ต้องทำให้เขารับรู้ว่ามันเท่ากันโดยที่ไม่ต้องพูดว่ามันเท่ากันเพราะเมื่อไหร่ที่เราพูดว่าเท่ากันเขาจะเท่าไหมอ๋อคือแบ่ง20คือต้องแบ่ง20เหมือนกันเพิ่งไปฟังเพื่อนมาว่าเขาอยากมีลูก3 คนแต่พี่2 คนเนี่ยห่างกันก็คือปี2 ปีก็คือมีต่อกันเลยแล้วก็ถามเขาแล้วคนที่3อยากมีเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าก็น่าจะเว้นยาวหน่อยจะเว้นประมาณ 4-5 ปีไปเลยเพื่อที่จะไม่ให้มี middle child syndrome มันเวิร์กไหมคะ มันพี่คิดว่าวิธีการแก้ปัญหา Wednesday child ที่ดีที่สุดอะคือไม่ใช่ไม่มีแต่มีแล้วรับมือให้เป็นดีกว่าการเว้นก็อาจจะไม่ใช่การแก้แต่การตอบสนองกับลูกทุกคนให้ได้ความสนใจเท่ากันเอาง่ายๆเลยมีลูก2 คนแล้วรักลูกไม่เท่ากันหรอกเพราะว่ามันมีเด็กรักง่ายเด็กรักยากเขาไม่รู้หรอกในหัวเราว่าคนไหนตัวโปรดแต่เขาจะรู้ตอนเราแสดงออกนี่แหละเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ไม่ว่าจะมีลูก3 คน2 คนแต่เวลาเราเรียกลูกการเรียกลูกสำคัญมากเลยเรียกลำดับไม่ได้นะแล้วอายุไม่ได้เหรอคะเรียกตามลำดับไม่ได้เพราะไอ้คนลำดับท้ายก็จะรู้สึกว่าเขาไม่สำคัญก็เป็นน้องอ่ะก็แล้วน้องผิดตรงไหนน้องก็อยากถูกเรียกก่อนไงเราต้องเรียกยังไงลูกเด็กก็คือความเท่าเทียมใช่แสดงว่าคีย์หลักของการที่มีลูกหลายคนอย่างเท่าเทียมให้อย่างเท่าเทียมต่อให้ความรู้สึกเราจะเป็นไงก็ตามอย่าแสดงออกมาอย่าไปยิ้มให้คนอื่นแล้วหันมาก็เหนื่อยอย่าชัดไงอย่าชัดเราต้อง acting นิดนึงให้ลูกไม่ได้รับรู้ว่าแม่รู้สึกเหนื่อยกับเขาถ้าถามว่าอย่างนี้เวิร์กไหมพี่ก็มองว่าการเว้นนะคะมันมีปัญหาว่าพอเว้นช่วงก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีคุณภาพพี่สนับสนุนให้มีลูกแล้วอย่าเว้นนานเขาจะได้เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เพราะความคิดการรับรู้ของเด็กเวลาที่เว้นนานเขาโตเขาจะรับรู้ตามความเข้าใจของเขาเองไม่ใช่ตามความถูกต้องก็แล้วแต่ว่าเขาเข้าใจว่าแม่รักน้องมากน้อยแค่ไหนแม่กระทำกับน้องอย่างไรเป็นความเข้าใจของเขาเองแล้วมันมีความอิจฉาริษยาแบบเด็กโตคือแต่ละช่วงอายุมันก็มีเหมือนกันคือเด็กเล็กอ่ะเขาได้กินอ่ะเขาจบแต่เด็กโตเขาได้กินไม่จบนะ
เขาได้กินแบบไหนอย่างไร อาจจะกลายเป็นยากกว่าเดิม เสียงแม่เป็นอย่างไร อืม วิธีการซึ่งจะได้มา ค่ะ กินนี้เป็นอย่างละเอียดง่าย ค่ะ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบจะแนะนำได้ใน จ การ ริงๆวินัยและความรับผิดชอบ ยิ่งมีลูกเยอะ ถ้าเราไม่จัดระบบเซตอัพเลยนะเหนื่อย เท่ากับว่าเราต้องพูดเหมือนคนพูดซ้ำซากอ่ะกินข้าว3 คนอ่ะ ไม่ใช่กินข้าวแล้วทุกคนจะรู้เรื่อง แต่เราควรจะออกกฎมาเพื่อให้คนในบ้านอยู่กันด้วยระบบระเบียบและมีวินัย เช่น แม่บอกว่ากินข้าว เราอาจจะมอบหมายจริงๆเลี้ยงลูกหลายคนอ่ะ ถ้าทำเป็นอ่ะจะไม่เหนื่อย เช่น มอบหมายให้พี่คนโตเป็นหัวหน้าทีม ในเรื่องการดูแลน้องกินข้าว คนกลางดูแลเรื่องนี้ คนเล็กดูแลเรื่องนี้ เพื่อให้เขามีการดูแลกันเอง แม่จะเหนื่อยน้อยลง คือเราต้องใช้ลูกให้เป็นอ่ะ แต่ถ้าเราใช้ระบบกินอยู่หลับนอนสบาย เราจะเหนื่อยนะ แล้วพอโตขึ้นเขาก็เหนื่อยอยู่ดีเพราะเขาทำอะไรไม่เป็น พี่เคยมีเคสที่เป็นซึมเศร้า จากการทำกิจวัตรประจำวันไม่เป็นนะ เขาไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วเขาก็ไปเป็นซึมเศร้าที่ต่างประเทศ เติบโตแบบลูกคุณหนูไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองไม่เคยลำบากเลย จนไปอยู่ต่างประเทศ ตอนปริญญาตรีกลับมาที่ไทยป่วยเป็นซึมเศร้า ที่นู่นฝรั่งไม่เข้าใจ ว่าเรื่องแค่นี้ทำไมอยู่ถึงเป็นซึมเศร้าได้ปูที่นอนไม่เป็นล้างจานไม่เป็นล้างห้องน้ำไม่เป็น ไม่เคยทำอะไรเอง แล้วก็รู้สึกเลยว่าฉันไม่มีคุณค่า อยู่ดีก็ป่วยแล้วก็กลับมาประเทศไทย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีอิสระเขาไม่มีอำนาจเขาไม่มีความสามารถแค่ปูเตียงไม่เป็น มันเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆทีเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพอเด็กเริ่มโตก็มีความจำเป็นที่เขาจะต้องทำกิจวัตรในบ้าน ใช่ ให้เป็นหน้าที่ของตัวเองถูกไหม ใช่ คะ ใช่ค่ะ ต่อให้มีแม่บ้าน เขาก็ควรต้อง เขาก็จะต้อง ท ทำ ของเขา สิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้เป็น ำเป็นรูทีน ในช่วงวัย ของ เท่าไหร่ดีคะ ก็เราเริ่มสอนพี่ปกติงานบ้านพี่สอนนะขวบ6 เดือนอะ ค่ะ ขวบ6กินข้าวเอง แล้วพอเริ่มโตหน่อยให้เป็นค่าจ้างได้ไหมคะ ไม่ควรจ้าง เพราะมัน เพราะว่ามัน หที่ เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีว่าแบบให้เป็นค่าจ้างแล้วจะได้เป็นเงินเก็บของ ไม่ เขา ควร ถ้า คือ เขาจะได้ค่าจ้างคือออกไปทำงานกับคน อืม อื่น เพราะถ้าคุณให้เป็นค่าจ้างเขาจะจ้องเลยวันนี้มามี มีอะไรให้ทำ มีอะไรจ้าง แล้วเขาควรเหรอมาเอาครอบครัว อืม เราไม่ควรขายของให้คนในครอบครัวแม่ ค่ะ สมมติลูกมีของอยู่แม่อยากได้จังขายแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะแปลว่าเราเลี้ยงลูกผิดนะ ค่ะค่ะ แสดงว่าให้ได้แค่ดาว ใช่ โอเค แล้วก็คือให้เป็นหน้าที่ที่รู้ว่านี่คือหน้าที่ที่เขาต้องทำ ใช่ เพราะว่าเขาอยู่ในบ้าน แล้ว นี้ ช ต้อง ม ช่วยกัน เขาเชียร์ แล้ว เขา เขาก็จะรู้สึกสำคัญด้วยใช่ไหมคะเพราะว่านี่หน้าที่ของ นี่ เขา ปลูกฝังเลยนะ อืม ว่าทุกคนจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อครอบครัวแบบนี้ เราจะดูแลซึ่งกันและกันแม่ออกไปทำงานที่นอกบ้านเหนื่อยมา เอาน้ำมาให้แม่กิน เอาน้ำมาให้คุณพ่อเก็บรองเท้าให้คุณพ่อเก็บกระเป๋าเข้าที่ ถ้าเลี้ยงลูกเป็นมันไม่เหนื่อยเลยนะ แต่ก่อนนะมันจะมีคำอะไรนะสุภาษิตที่บอกว่ารัก อ๋อ วัวให้ รัก ผู วัวให้ผู ก กรักลูกให้ตี ค่ะ ถ้ามาใช้กับเจนนี้นะ ถ้าคุณรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีกับเจนนี้นะ เรียบร้อย คุณรู้ไหม เลย คุณ ค่ะ จะเจออะไร เขาจะตีเราแรงกว่าที่เราตีเขาอีก อ๋อเขาตีเราเลยใช่ไหมคะตัวนี้ คว่ำเลยค่ะ มันเพราะว่าเขาเหมือนเขาก็รู้ว่าเขาจัดการกับ คื สิ่ง อ นี้ด้วยกำลัง หนึ่งเลย ได้ เจเนอเรชันใหม่เนี่ยมันเหมือนไม่ได้ทำเรื่องอารมณ์มาให้อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ควบคุมอารมณ์ ไม่ครบอะคะ ใช่ เขามาไม่เต็มนะคะ มาไม่เต็มบอบบางมาก เรื่องอารมณ์เป็นเรื่องเซนซิทีฟของเจเนอเรชันใหม่มากเขาไม่ค่อยทนแล้วเขาก็รับกับอารมณ์ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาถูกโอเวอร์โปรเทคตั้งแต่เด็กๆแล้วเขา ค่ะ เผชิญหน้ากับอารมณ์ไม่ได้โอเวอร์โปรเทคหมายความว่าพอลูกมีปัญหา เราเข้าไปแก้ให้เลย หรือเราเห็นว่ามันจะมีปัญหาเราก็เข้าไปจัดการเลย ลูกก็ไม่ถูกอยู่กับอารมณ์ ไม่เคยรู้ว่าอารมณ์มันจะต้องอยู่ยังไงทนกับมันยังไง แก้ยังไง เพราะเราเข้าไปเคลียร์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเด็กเจนใหม่ก็เลยไม่ถูกพัฒนาทางด้านอารมณ์มา แล้วพอเราไปจัดการเขาด้วยกำลังเขาก็เข้าทางเขาเลยนะเพราะมันก็ง่ายดีไงตีมาตีกลับตบมาตบกลับ ไม่โกง แล้วมันง่ายด้วยเนาะเพราะว่าตีเสร็จจบแล้วเขาก็ไม่ได้ทำต้องปรับนิสัยอะไร ใช่ ก็ ก็รู้ คือ เรื่อง ต่างคนต่างแยกย้าย แล้วเขาก็รับรู้ว่าอ๋อโกรธโมโหตี แล้วพ่อแม่เป็นบ้าพ่อแม่ร้องไห้ ใช่เราจะ ตี ทำให้ ลู เรา ก แล้วเขาเจ็บไปที่หัวใจด้วย ค่ะ ว่าเราไม่รักเขางั้นแปลว่าเขาไม่รักเราก็ได้ดูข้อสรุปน่ากลัวไหม อ๋อ คือการมีลูกพี่บอกไงมันไม่ง่ายเนาะ มัน เหมือน ยากมาก เขาเกิดมาเพื่อให้เราเรียนรู้ เติบโตปฏิบัติธรรม เห็นไหมสติต้องมีส ส ติ ตินะคะสติมา กลับมาที่สติใช่ไหมคะ ใช่แล้วก็จะจัดการกับอารมณ์ ค่ะ ให้ได้มาก อ๋อ ๆ เป้าหมายจึงสำคัญไงพี่บอกว่า ค่ะ เหมือนมีลูกแล้วต้องครั้งแรกที่พี่เจอบ ริ เขา ษัท พี่ถามเขาเลยว่ามีเป้าหมายอะไร เขาบอกให้ลูกสบาย อยากให้ลูกสบาย ดูเป้าหมายสิ อ่าฮะ สบายตอนนี้หรือสบายตอนไหน อืม เพราะถ้าสบายตอนนี้ลำบากตอนหน้า แต่ถ้าอยากให้สบายตอนหน้า ตอนหน้า
ก็ต้องลำบากตอนนี้ จริงๆแค่นี้เลยสำหรับพี่ตอนนี้สำหรับแม่มือใหม่คือเราต้องสอนลูกได้เพราะถ้าเราสอนลูกไม่ได้พอถึงคือลูกจะฟังเราถึง10 ขวบนะคะพอ10 ขวบปุ๊บเขาจะตัดการเขาจะตัดเลยว่าเขาจะสรุปเลยว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังพอถ้าเขารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เขาจะฟังเพื่อนเขาซึ่งเพื่อนเขาก็เหมือนเขาไงมันก็เด็กเมื่อวานซืนเหมือนกันมันก็คำปรึกษาเหมือนกันน่ะอันนี้ไอ้เข้าใจเลยเพราะว่าตัวแอเองอ่ะก็เป็นเด็กดื้อคนหนึ่งละกันแล้วอย่างที่แอเคยพูดอ่ะแอกลัวมีลูกสาวมากคือแอกลัวเลยแอรู้เลยว่าคือแม่ก็เคยพูดมาตลอดว่าเธอคือชั้นคูณไปอีกยายก็บอกว่าแม่เนี่ยคือชั้นคูณไปอีกแล้วถ้าลูกสาวไอ้ออกมาคูณไปอีกคูณแอคูณไปอีกตายนะเพราะเรารู้ว่าเราแอรู้ตัวว่าแอดื้อขนาดไหนแล้วก็ไม่ฟังแบบฉันเป็นคนอินดิเพนเดนต์ฉันไม่รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้ว่าโอเคถ้าฉันมีลูกขึ้นมาฉันต้องให้เขาฟังฉันให้เขาต้องอยู่ในโอวาทฉันแล้วก็เป็นคนดีลูกต้องดีขึ้นเป็นเวอร์ชั่นเราที่ดีขึ้นใช่ใช่ค่ะกูเกลคะสรุปว่าลูกดื้อเราควรแก้ที่ลูกเอาลูกมาหาครูเกลหรือว่าควรจะแก้ที่เราเลยปรับ mindset เราปรับว่าเอ้ยลูกเราดื้อไม่ฟัง1 2 3 4โจทย์คืออะไรบ้างแล้วเราควรจะปรับแก้อะไรบ้างแล้วพอเราปรับเปลี่ยนที่ลูกทันทีค่ะเด็กทำงานง่ายมากเลยถ้าเราแค่เปลี่ยนวิธีการให้มันดีขึ้นเด็กก็จะปรับตัวเองได้ดีขึ้นด้วยแล้วจริงๆเขาอย่างเงี้ยเขามีประสบการณ์5 ปี6 ปีเขาจะงงมากเลยในเวอร์ชั่นใหม่ๆของแม่แต่ข้อดีคือเขาจะยอมรับวิธีใหม่ๆของเราได้ด้วยแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนที่ดีก็วันนี้ก็ได้อะไรเยอะเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็ได้ข้อคิดเลยว่าบางทีอ่ะเหมือนลูกดื้อเราอาจจะไม่ได้ต้องรีบไปปรับที่ลูกก่อนแต่เราต้องหันมามองตัวเองก่อนแล้วก็ปรับที่เราก่อนแล้วเราก็จะส่งผ่านสิ่งเหล่านี้ไปกับลูกแล้วก็ไปคุยกับลูกเพิ่มเติมเพื่อให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นคือไม่ได้เบลมใครทั้งนั้นอ่ะแต่ว่าต้องเริ่มต้นที่ตัวเองค่ะถูกไหมคะถูกต้องค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่เกลขอบคุณพี่เกลสวัสดีค่ะให้พี่เกลฝากนิดนึงว่าใครสามารถจะติดต่อพี่เกลได้หรือว่าช่องทางพี่เกลที่พี่เกลสอนอยู่ได้ค่ะก็มี Facebook แล้วก็ YouTube นะคะชื่อจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นโดยนักจิตวิทยาค่ะชื่อเดียวกันเลยติดตามได้แล้วก็จะมีไลฟ์ทุกวันพฤหัสนะคะเป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่ถามมาแล้วเราก็นั่งตอบคำถามให้แล้วเร็วๆนี้เราจะมีระบบสมาชิกลงไปดิฟเรื่องจิตวิทยาการเลี้ยงลูกจิตวิทยาการเป็นมนุษย์ลงไปในตรงนั้นเราก็จะไปคุยกันในช่องนั้นนะคะฝากติดตามด้วยค่ะได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะฝาก Mothership Podcast ของเราด้วยนะคะ on air ทุกวันพฤหัสเว้นวันพฤหัสนะคะทางช่อง Lydia สรัญรัตน์ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ